สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับตอนนี้อยู่บนแท็กซี่นะครับกำลังจะเข้าไปยังเมืองซานติอาโกเพื่อไปยังที่พักของโฮสเทลที่เราบุ๊กไว้นะครับก็ไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่ก็สักพักคงถึงแล้วมั้งก็ไปก่อนแล้วกันขอเอากระเป๋าไปวางก่อนนะ Bienvenidos a Chile ยินดีต้อนรับสู่ชิลีครับทุกท่านชิลีเป็นประเทศหนึ่งในกลุ่ม Southern Cone ของทวีปอเมริกาใต้ซึ่งมีประชากรทั้งประเทศไม่ถึง20ล้านคนส่วนใหญ่ของประชากรนะครับจะอยู่ที่นครหลวงซานติอาโกโดยสกุลเงินที่ชิลีใช้นะครับก็จะมีชื่อเรียกว่าเปโซชิลีหรือที่มีชื่อย่อว่า CLP นะครับโดยอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันก็คือปี 2565 นะครับจะอยู่ที่ 800 เปโซต่อดอลลาร์สหรัฐแต่ในเรื่องของเดินทางนะครับก็คือปี 2555 หรือ 10 ปีก่อนนะครับจะอยู่ที่ 500 เปโซต่อดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองซึ่งนับได้ว่าทำให้อะไรๆแพงใช้ได้เลยนะครับชิลีนับได้ว่าเป็นประเทศที่ก้าวหน้าที่สุดในลาตินอเมริกาเลยก็ว่าได้ด้วยรายได้เฉลี่ยต่อหัวที่สูงกว่าใครเพื่อนรวมไปถึงยังมีดัชนีการพัฒนามนุษย์หรือ HDI รวมไปถึงดัชนีการคอร์รัปชันที่เรียกได้ว่าดีน้องๆยุโรปไปทีเดียวหากดูจากแผนที่นะครับจะเห็นว่ารูปร่างของชิลีเนี่ยมีลักษณะยาวจากเหนือไปใต้อีกทั้งยังมีเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลแผ่นดินใหญ่มากด้วยนะครับและเกาะเล็กๆที่เป็นจุดเล็กๆตรงนั้นนั่นแหละครับคือเกาะอีสเตอร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์หินโมไออันเรื่องชื่อนั่นเองด้วยความที่ว่าชิลีเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ยาวตามแนวเหนือใต้จึงทำให้มีภูมิอากาศที่หลากหลายในประเทศเดียวที่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมชิลีถึงมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นเกาะอีสเตอร์ทะเลทรายอัตากามาหรือทิวทัศน์ที่สวยงามทางตอนใต้ของประเทศอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติตอเรสเดลไพเน่นั่นเองซึ่งนักเดินป่าจากทั่วโลกก็ใฝ่ฝันนะครับว่าอยากจะมาเดินป่าที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตรวมผมด้วยนะครับและผมเองก็วางแผนว่าจะมาที่นี่ตอนช่วงสงกรานต์ของปี 2023 ก็คือปีหน้าเนี่ยแหละครับรับรองนะครับว่าเดี๋ยวจะมี AJK Adventure อีกซีซั่นหนึ่งแน่นอนสำหรับแผนการในวันนี้ของผมนะครับผมก็จะเดินทางไปยังบ้านของโฮสต์ที่ติดต่อกันไว้ก่อนแล้วผ่านทางเว็บไซต์ Couchsurfing ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้นอนตามบ้านคุณกันได้ฟรีๆเลยเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมผู้คนในดินแดนใหม่ๆนั่นเองซึ่งตลอดการเดินทางในครั้งนี้นะครับผมยังมีเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็ไปหาโรงแรมกันดับหน้าเลยนะครับไปหากันหน้างานเลยอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับหนึ่งในไม่กี่วันตลอดทริปนี้แต่เนื่องจากวันรุ่งขึ้นผมเองจะต้องบินไปเกาะอีสเตอร์แต่เช้ามืดเลยทีเดียวแถมเพิ่งจะมาเดินทางมาถึงซานติอาโกแบบไม่ค่อยได้หลับได้นอนอีกต่างหากวันนี้นะครับก็เลยอยากจะเที่ยวแบบเบาๆบริเวณใจกลางเมืองซานติอาโกก็พอนะครับเพราะคิดว่าตามแผนที่วางไว้คร่าวๆหลังจากที่ไปเที่ยวเกาะอีสเตอร์มา2วันแล้วเนี่ยผมก็จะกลับมาที่ซานติอาโกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเที่ยวบริเวณรอบๆเมืองหลวงนี่แหละครับอีก2วันก่อนที่จะเดินทางต่อจากนั้นไปยังทะเลทรายอัตากามาทางตอนเหนือของประเทศนั่นเองเอาละครับก็พลาดมามากพอละเดี๋ยวผมขอพาทุกท่านตัดกลับไปยังซานติอาโกชิลีต่อกันเลยแล้วกันครับไปเที่ยวกันต่อเลยมี primero y hasta sí ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของโฮสต์ที่เราจองกับไว้กับ Couchsurfing แล้วนะครับแล้วโฮสต์คนนี้ก็เป็นคนชิลีน่ารักมากเลยเขาช่วยเหลือเราดีทุกอย่างมากเดี๋ยวพาเราไปแนะนำให้รู้จักกันในวิดีโอนี้เลยดีกว่านะเดี๋ยวไปแนะนำกันเลยดีกว่า Hola Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Muy bien, feliz, encantado de recibir a un coach de un lugar tan lejano y exótico como es Tailandia. Gracias, gracias. Feliz. Oh, feliz. Espero que tengas una hermosa y linda estadía en Santiago de Chile y en el norte de Chile. ครับหลังจากที่ได้พบกับโฮสต์ซึ่งชื่อว่าคุณเอ็กดอร์นะครับถ้าอ่านแบบอังกฤษก็คือเอ็กเตอร์นะครับโฮสต์หรือคุณเอ็กเตอร์เนี่ยก็พาเราออกมาเที่ยวกันคร่าวๆนะครับที่
แรกที่เขาพาผมไปก็จะเป็น Palacio de la Moneda หรือทำเนียบรัฐบาลของชิลีนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พาเราขึ้นไปชมวิวเมืองบนยอดเขาที่ชื่อว่า Cerro Santa Lucia นะครับก่อนที่เขาจะแยกจากผมไปเพื่อไปหาญาตินะครับแล้วก็ปล่อยผมเที่ยวไปนะครับแล้วก็กลับไปหาเขาอีกทีตอนกลางคืนก็ไปค้างคืนในคืนนั้นนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะแยกทางของโฮสต์ไปพอดีเขาจะไปบ้านของหลานชายครับก็ตอนนี้อยู่เหลือเกินตอนนี้ก็จะมาชมวิวบนยอดเขาที่ชื่อว่าซานคริสโตบอลนะครับแล้วทีนี้อากาศไม่ค่อยเท่าไหร่เลยวันนี้แต่อยู่เหลือเกินซื้อฮอทดอกกินสักหน่อยดีกว่าระหว่างทางเดินขึ้นไปนะครับเขากำลังทำกันอยู่พอดีราคาก็400เปโซสิจะได้กินแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันนะตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นยอดเขา Cerro San Cristobal กันนะครับ มีแหมนักดนตรีมาขับกล่อมเพลงสไตล์ลาตินให้ฟังด้วย เคลิมได้เหมือนกันนะเนี่ย เราไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนยอดของ Cerro San Cristobal เรียบร้อยแล้วนะครับก็วิวที่จะเห็นข้างล่างเนี่ยก็คือตัวเมืองซานติอาโกที่กว้างขึ้นกว่ายอดเขาซานตาลูเซียที่เราเพิ่งไปกันมาเมื่อสักครู่กับโฮสต์ของผมที่ชื่อเฮกเตอร์นะครับดูจากมุมที่เห็นตรงนี้ก็จะเห็นเมืองเล็กกว้างทั้งเมืองครับก็อย่างที่ว่าครับเป็นเมืองหลวงเพราะฉะนั้นก็แบบเป็นศูนย์การธุรกิจด้วยมีแต่ตึกวันนี้ดูแบบอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยส่วนข้างบนก็จะมีอนุสาวรีย์ของพระแม่มารีเราไปกันดีกว่านะไปดูข้างบนกันลงมาจากเขาซานเซบาสเตียนก็ยังพบกับย่านที่เป็นย่านที่มีที่ตั้งของมหาวิทยาลัย2แห่งนะครับก็คือมหาวิทยาลัยซานเซบาสเตียนและมหาวิทยาลัยชิลีซึ่งเป็นที่ตั้งบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของคณะนิติศาสตร์ของมหาลัยนะครับถ้าเกิดว่ามองไปรอบๆเนี่ยจะเห็นบรรยากาศแบบไม่ต่างอะไรกับบ้านเราเท่าไหร่เลยนักเรียนนักศึกษาเดินกันให้ฝักใฝ่และแน่นอนครับถ้ามีนักเรียนนักศึกษามันก็หนีไม่พ้นตลาดนัดอุตส่าห์ว่ามาอเมริกาใต้สักหน่อยว่าจะหนีจากซีนตลาดนัดที่เราเห็นประจำในบ้านเราคิดผิดครับที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านเราหรอกครับก็เหมือนบ้านเราเป๊ะๆเหมือนยังไงไปชมกันครับนะครับก็เป็นย่านใจกลางเมืองของซานติอาโกนะครับก็จะมีคนเดินไปเดินมาของฝ่ายเป็นย่านธุรกิจนะครับอยู่ใกล้กับทำเนียบประธานาธิบดีของชิลีนั่นก็คือพลาซ่าเดลาโมเนดาด้วยนะครับเราจะมาสำรวจแถวนี้กันสักพักก่อนที่เราจะกลับบ้านกันหรือไม่ก็หารายการก่อนมาลองดูกันนะครับว่าแถวนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็คือ Palacio de la Moneda ถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยก็คือพระราชวังแห่งเงินแต่จริงๆแล้วที่นี่ก็คือทำเนียบประธานาธิบดีของชิลีนั่นเองก็สร้างมานานแล้วล่ะครับปัจจุบันก็เป็นที่พำนักของประธานาธิบดีของประเทศนี้อยู่ตลอดนะครับก็จะเห็นพี่ๆทหารหรือที่ภาษาสเปนเรียกว่าคาร์บิเนโรสนะครับบางทีก็ขี่ม้าด้วยมาคอยดูแลรักษาทำเนียบนี้อยู่นะครับก็เหมือนกับแบบว่าพระราชวังบ้านเรามีทหารรักษาการนั่นแหละครับก็จะเป็นอะไรประมาณอย่างนั้นมากกว่านะ
Palacio de la Moneda นะครับนี่คือด้านหน้าที่อยู่กับเสาธงด้วยนะครับก็เราจบวันนี้เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมเองก็ง่วงนอนแล้วเหมือนกันแล้วก็หิวข้าวถ้ามืดไปกว่านี้มันคงจะอันตรายนิดนึงก็เซฟตัวเองไว้ดีกว่านะอีกตั้ง3-4 วันนะพรุ่งนี้เราจะได้เดินทางไปเกาะอีสเตอร์กันแต่เช้าสบายใจแล้วก็ไปตะลุยกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาท่านชมวายกันอย่าลืมนะตามกันก็มาทานอาหารเย็นนะครับก่อนกลับบ้านก็อาหารเย็นมื้อแรกของผมในชิลีก็เป็นแบบนี้แหละครับราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้สั่งก็ไม่ค่อยจะถูกเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นวันแรกที่เหนื่อยๆมึนๆงงๆแต่ก็นับว่าผ่านไปด้วยดีและจบลงด้วยรอยยิ้มนะครับเป้าหมายต่อไปในวันรุ่งขึ้นก็คือเกาะอีสเตอร์เพื่อไปชมโมอายเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมต่อกันไปในตอนต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดีใจครับดีใจในที่สุดก็มาถึงแล้วครับอาฮูทองการิกิครับมาถึงแล้วนะครับราโนราราคุแต่ว่าโอ้โหดูข้างนอกสิฝนตกหนักเหลือเกินแย่นิดนึงนะครับวันนี้ไฟลท์ของเรายกเลิก